บริเวณใกล้ๆเรือลำนั้นทุกคนจึงได้ส่องไฟฉายเข้าไปดูแล้วตะโกนออกไปว่าใครอยู่ตรงนั้นไม่มีเสียงตอบกลับมาจึงตะโกนออกไปอีกรอบใครอยู่ตรงนั้นแล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งฝ่าดงหญ้าเข้าไปในป่าทุกคนตกใจมากจึงส่องไฟฉายให้สว่างไปทั่วบริเวณจนเวลาผ่านไปสักพักพอเห็นว่าไม่มีสิ่งไหนขยับเขยื้อนคุณต้นกับรุ่นพี่จึงลองเดินเข้าไปดูแต่ก็ไม่เจออะไรจึงเดินกลับออกมาทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรจึงนั่งตกปลากันต่อแล้วคุณต้นก็สังเกตเห็นเรือเก่าๆมันลอยออกไปจากข้างๆตลิ่งทั้งที่ไม่มีลมพัด